낚시하네 악어 낚시. 너무 악을 낚시하게 돼. 진짜가 있어. 자기가 지금 기다리고 있었는데. 우리 세상님 지금 세상이 먹을 것 같은데? 닭고기인데 닭이 너무 피가 말랐어. 어제 우리 곱게 타면 되고. 세상님 이거 지금. 아, 我在拍钓鱼。给他看啊，这个小心了，这个已经开始抬头了。哦，哎，再向下放。喂！얘네 먹고 시트는 맥이나. Wieso machst du das faul auf? 닿는 소리 아까 전에 아버지에서 보셨죠? 닿는 그게 여기 찾으러 넣어? 요놈한테 너무 멀리 있는데 이거. 다른 놈이 있는 걸 뿌렸다. Crocodile say, good morning, and I
แต่กระรังอยากให้กับเราไม่กันแต่เรียกอาปากนิ่งไปลอยก็ติดกันรายตรงไปเลยกัดกระบายบายบายก็รักทูยูบายบายจ้าเวลารอคุกบอกแม่ไม่ใช่อะไรคุกผ่านไปอาทิตย์ศีรษะที่ปากแต่เท่ก็ได้ใกล้เอาศีรษะย้อนเข้าไปบายบายก็รักทูยูบายบายจ้าผ่านไปด้านเนียปาตราป่าอยู่รุ่งเอามือเริ่มว่าเวรกูดเริ่มไอ้ยาบอกติดกินเอามาทำไมบอกดูกันยังไงเดินจ้ามาชิตากูราเดินกูดอะไรมากๆซอยอยู่ในเจริญสรีเจริญกบาที่จะเป็นสรีโรนีปริมาชิตาyang dikata putra rakyat dawaiไม่เอาอร่อยจริงๆอร่อยมากๆที่ไม่ได้มีตัดทำไมที่ไม่ได้มีตัดต่อไปกินแล้วสุขภาพร่างกาย